ดังนั้นจึงออกเป็น LED ที่เป็นหน้าตาเป็นเม็ดๆนะครับมันต้องใช้เลนส์ช่วยเพื่อให้แสงมันออกมามากเพราะว่าตัวเม็ด LED มันต้องอยู่ข้างในประสิทธิภาพของแสงมันก็เลยน้อยลงเพราะที่หลบเข้าไปข้างในเพราะว่าต้องการให้มันสามารถที่จะระบายความร้อนออกได้เร็วที่สุดเพื่อจะยืดอายุการใช้งานของหลอด LED นะครับแต่ของไมโครแมนเป็นเทคโนโลยีที่จดลิขสิทธิ์นะฮะถ้าใครเจอ LED หน้าตาแบบนี้แจ้งผมด้วยผมจะได้รับประจำเป็นลิขสิทธิ์นะครับนะถามว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Thermal Conductor Highway เนี่ยตัวนี้มันทำงานยังไงคือเขาเรียกว่าสะพานระบายความร้อนคือเราจะระบายความร้อนออกด้านข้างช่วยให้ไปได้เร็วขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฝังเม็ด LED เนี่ยลงไปลึกมากดังนั้นแสงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างสว่างมากนะฮะสว่างมากนะครับถ้าเห็นเนี่ยถ้ามองเนี่ยข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะจะเห็นเม็ด LED อยู่ข้างในเลยนะครับตัวนี้มันทำให้หลอดไมโครแมนตลอดอายุการใช้งานของมันเนี่ยจนมันพังลูเมนมันก็ยังสเตเบิลอยู่ที่90 องศา90%เรียกว่า R90 นะ R90 ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วหลอด LED ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ L70 ก็คือ 70% บางทีอยู่ที่ 70% หลอดพังเรื่องก็มีได้ซ้ำไปแต่ไมโครแมนเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยการันตีด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะอายุการใช้งาน 30,000 ชั่วโมงก็ยังอยู่ที่ 90% ลูเมนไม่หายไปไหนนะครับ10% ถามว่า 10% เนี่ยที่หายไปเนี่ยตาเราไม่รู้หรอกนะตาเราไม่รู้หรอกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าที่เป็นเม็ดนะฮะเขาจะใช้เลนส์ช่วยนะครับแต่ไมโครแมนเนี่ยจะใช้ดีเฟกเตอร์ตัวนี้เป็นตัวกระจายวางแสงทีถึงแสงจึงค่อนข้างที่จะออกมาดีมากนะฮะตัวนี้ก็เป็น LED นะครับเป็น LED ตลับแป้งนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเทคโนโลยีตัวนี้ของไมโครแมนเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวที่กันไม่ให้มองโดน LED ตรงๆนะฮะจะเห็นได้ว่าหลอดของไมโครแมนเนี่ยดึงมาได้รูปทรงของมันเนี่ยเป็นสามารถเป็นแทนฮาโลเจนได้ทันทีเลยนะได้แสงที่เหมือนกับ MR16 หรือฮาโลเจนนะครับแสงที่ออกมานะครับนะตัวนี้เป็นเม็ดแต่ตัวนี้เป็น LED ของไมโครแมนนะครับเทคโนโลยีของตัวนี้ยังทำให้ดูว่าถ้าเป็นเม็ดมันจะมีเงาซ้อน3เงานะแต่ไมโครแมนมีเงาเดียวนะฮะเหมาะในเรื่องของการออกแบบนะเอาไปใช้ในเรื่องของการออกแบบจริงๆแล้วเนี่ย Compact Fluorescent เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อยู่แล้วนะฮะแต่อย่างที่บอกว่า Compact Fluorescent ไม่สามารถจะทดแทนในเรื่องของการออกแบบในส่วนที่ต้องใช้แสงที่คมชัดเหมือนกับแชนเดเลียร์นะฮะมันถ้าไปใช้ติด CFL เนี่ยมันไม่สะท้อนแสงมันไม่สวยมันถึงต้องใช้หลอดไส้ที่แสงมันคมกว่าแต่หลอดไส้มันเกิดจากการเผาไหม้ไส้หลอดดังนั้นความร้อนจึงออกมาเยอะมากและนอกจากนั้นเนี่ยยังปล่อยสารคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาจึงทำให้เกิด global warming นะหลอด Compact Fluorescent หลอด LED นะฮะสามารถที่จะลดตรงนี้ได้ลดการใช้พลังงานเพราะหลอดไส้เนี่ยอย่างถ้าในห้องแอร์เราสังเกตถ้าเราใช้หลอดฮาโลเจนหรือหลอดไส้เยอะเนี่ยมันจะเปลืองแอร์ด้วยเพราะความร้อนของหลอดออกมาเนี่ยประมาณ200 กว่าองศา
นะฮะ200 องศาในส่วนที่คุณไปอิงกันนะเขาเปรียบเทียบดูนะฮะผมเคยเห็นผู้เขียนนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ประมาณครึ่งหนึ่ง LED เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะหลอดมันถูกระบายความร้อนออกด้านหลังหมดด้านหน้าเนี่ยมันจึงไม่ร้อนนะฮะมันไม่มีแผ่รังสีออกมาเลยนะครับมันไม่มีแผ่รังสีออกมาอย่างหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ยังมีแผ่รังสีออกมานะฮะแผ่รังสีออกมานั่นคือทำให้เราประหยัดไฟจากการใช้แอร์ในห้องในบ้านได้อีกลดการใช้พลังงานไปได้อีกนะครับตัวสุดท้ายที่จะบอกก็คืออย่างหลอดLED ที่เป็นหน้าตาแบบนี้เวลาวางชิปเนี่ยมันต้องวางถึง4 เฟรมนะฮะขนาดเมกะแมนเนี่ยใช้เป็นแค่เฟรมเดียวนั่นก็คือไอ้เฟรมพวกนี้มันจะมีตัวตะกั่วอยู่ด้วยนะฮะถ้าใช้เฟรมเดียวมันก็ลดลงไปอีกประสิทธิภาพแสงดีกว่านะฮะสีออกมาแสงออกมาเนี่ยเข้มข้นกว่านะฮะแล้วไม่ทำให้เกิดพูดง่ายว่าถ้าเป็นหลายๆเฟรมนะครับหลายๆเฟรมหลายๆมุมเนี่ยเวลาลูมินออกมาเนี่ยประสิทธิภาพของแต่ละตัวเกิดไม่เท่ากันมันก็จะแตกต่างกันนะแต่การวางอย่างนี้ของเมกะแมนเนี่ยมันจะเป็นลูมินเดียวเลยนะมันจะไม่แตกต่างนะครับแล้วคอมแพคในเรื่องของนะฮะไซส์มันก็จะเล็กลงนะครับนั้นหลอดเมกะแมนเนี่ยจะประกอบอยู่นี่คือส่วนประกอบของมันออกเป็นตัวหลอดใช้อยู่แค่ไม่กี่จุดเองนะครับเราสามารถทดแทน LED ไปใช้ได้ฮาโลเจนไปใช้ได้เลยนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลยเนี่ยในห้างสรรพสินค้านะฮะหรือในช็อปเนี่ยจะใช้ตัวนี้เยอะมากเรียก AR วันๆแต่เมกะแมนเนี่ยเราทำหน้าตาออกมาเราคำนึงถึงประโยชน์ของการใช้ให้เหมือนกันด้วยซึ่งแตกต่างกันครับนะฮะนะครับตัวหลอดของเมกะแมนเนี่ยนะครับไปแทนฮาโลเจนได้เลยนะครับลูเมนเหมือนกันเลยนะฮะสีไม่แตกต่าง R92 R92 ได้ซ้ำไป Color Temperature เนี่ยบวกลบคูณ 100K นะฮะคือ 100K เนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าคูณวงไว้ 2,700 เควินเมกะแมนจะเป็น 2,800 นะฮะเมกะแมนจะเป็น 2,800นะหลอดของเมกะแมนเนี่ยสามารถจะอยู่ลบ30 องศานะความร้อน40 องศาไม่มีรังสี UV แล้วก็อินฟราเรดนะครับมันไม่ได้ฟรีนะครับแล้วก็ความร้อนที่1 ใน 3ของฮาโลเจนเท่านั้นเองประหยัดไฟ 80% ของอันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูสีของ LED ที่เป็นแบนด์คัลเลอร์สีมันจะเพี้ยนนะสีมันจะเพี้ยนนี่คือมาตรฐานที่เมกะแมนได้นะครับนี่คือหลอด LED ที่เมกะแมนเป็นแทนหลอดไส้ที่มันกินไฟนะฮะแล้วก็มันประหยัดพลังงานนะฮะที่วางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับพา70พา38เมกะแมนก็มีนะครับ AR วันนะครับพา30พา20พา16นะเมกะแมนมีหลอดมีไซส์ที่สามารถทดแทนได้ทั้งหมดนะฮะเมกะแมนเป็นโปรดักต์นี้นะฮะมากกว่า400ที่เป็นโปรดักต์ที่มีคุณภาพทั้งเป็น CFL แล้วก็ Compact Fluorescent ทั้ง LED แล้วก็ Compact Fluorescent ที่วางขายของตลาดปัจจุบันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าจะไปเปลี่ยนได้เลยถ้าที่บ้านเนี่ยใช้หลอดไส้อยู่อยากจะเปลี่ยนก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือว่าในองค์กรของท่านเนี่ยมีโรงแรมหรือว่าในบริษัทหลายบริษัทเนี่ยเขาต้องการที่ตอนนี้เทรนในเรื่องของการประหยัดพลังงานกันมานะครับโรงแรมหลายโรงแรมเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนหลอดไฟในโรงแรมของตัวเองมาเป็นหลอดประหยัดพลังงานทั้งหมด
นะซึ่งตอนนี้เขาพยายามที่จะเน้นเรื่องของ LED เป็นหลักนะเพราะเทรนด์มันมานะครับก็พยายามจะหาโปรดักที่สามารถที่ไปทดแทนตัวโดยที่เขาไม่ต้องเปลี่ยนโครงนะครับซึ่งจะทุ่นในเรื่องของบัดเจ็ตของเขาไปพอสมควรนะครับส่วนพวกนี้เป็นโปรดักใหม่นะครับเมกะแมนนะครับตัวนี้จะเป็นขั้ว GU10 เป็นขั้วสตาร์เตอร์นะฮะพวกนี้หน่อยในโปรดักต์เมกะแมนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถดิมได้ทั้งหมดนะเป็นดิมได้ทั้งหมดจะเป็นตัวที่ดิมได้ทั้งหมดซึ่งส่วนใหญ่แล้วการดิมได้เนี่ยมันก็ประหยัดไฟไปด้วยนะครับMR16 ผ่านแทนฮาโลเจนนะครับตัวนี้เป็นขั้ว G9 ส่วนใหญ่ที่จะมาจากยุโรปจะใช้ขั้วนี้เยอะนะครับเป็น LED ตัวนี้เป็นโปรดักต์ใหม่จริงๆซึ่งไม่ใช่หลอดแต่จะเป็นตัวที่เข้าไปอยู่ในหลอดในโคมคือเราจะทำเป็นตัวโมดูลของ LED เลยที่จะเข้าไปกับพวกอุตสาหกรรมผลิตโคมเอาไปใส่ในโคมได้เลยนะครับนี่เป็นโปรดักต์ในอนาคตนี่คนนี้คือซอฟต์แวร์ของเมกะแมนที่สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะเวลาคุณจะคำนวณแสงนะว่าจะในห้องหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้ไฟกี่ดวงใช้อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปโหลดได้เลยคำนวณออกมาได้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับและในนั้นก็จะมีโปรดักต์เมกะแมนที่คุณเลือกใช้เลยในซอฟต์แวร์นั้นนะครับพวกซอฟต์แวร์พวกนี้เมกะแมนเราไปในอดีตเมกะแมนไปโคกับพวกบริษัทโคในอิตาลีนะแล้วก็เอาเทคโนโลยีพวกนี้หรือซอฟต์แวร์พวกนี้เข้ามาใช้กับหลอดของตัวเองก็คือเอื้อประโยชน์กันระหว่างโคบริษัทโคกับบริษัทผลิตหลอดนะก็โปรเจกต์เรฟเฟอเรนซ์นะครับว่าเมกะแมนใช้ที่ไหนบ้างนะครับโรงแรมที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกง Empire Hotel นะครับผมไปเร็วเลยแล้วกันเดี๋ยวพูดโปรเจกต์ในประเทศไทยมันแล้วกัน S&P S&P ใช้เอาเมกะแมนนะครับแบงก์บอกนะครับจักรพงศ์วิลล่านะครับเอสซิเดนต์โซลิแทร์นอร์มาด้าอีเจนเซนทาราเยอรวันแบงคอกนะฮะชุมพรโอเทลเชลตันนารีเมลดินแบงคอกนี่คือตัวแทนจำหน่ายนะฮะแล้วก็รองเท้าวันทุกสาขานะครับมีใครจะถามไหมครับค่ะในช่วงนี้ท่านใดมีคำถามไหมคะถ้าคุณวัชชัยยินดีตอบนะคะจริงๆเป็นอย่างที่บอกว่าก็ไม่เคยออกมาพรีเซนต์อย่างนี้มาก่อนนะไม่ได้นำตัวนี้มาก่อนก็อาจจะเตรียมข้อมูลอะไรช้าๆพรีเซนเทชันนี้ก็มาจากของเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะไปจัดสัมมนาให้กับโรงแรมกลุ่มนิเกอร์สตาร์เพื่อจะแนะนำโปรดักต์แล้วก็ตัวบริษัทแล้วก็จะใช้เขามานะครับตัวผมเองก็ไม่ใช่นักพูดอาชีพนะฮะนี่ก็คือจริงๆแล้วเมกะแมนเนี่ยผมอยู่เมกะแมนมาตั้งแต่เปิดบริษัทนะช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหทรมานมากมีคนเคยบอกว่าเมกะแมนน่าจะปิดตัวไปตั้งนานแล้วเพราะว่าไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกวันนี้เมกะแมนยืนอยู่ทุกวันนี้ได้เนี่ยผมบอกตัวว่าโปรดักต์มันยืนด้วยตัวมันเองไม่ใช่พนักงานไม่ใช่ผู้บริหารนะถามว่าโปรดักต์เนี่ยคนมันเคยซื้อแล้วเนี่ยกลับมาใช้อีกช่วงแรกเมกะแมนเคยออกงาน exhibition เป็นประจำนั่นคืองานพิเทค
ออกเกือบทุกปีนะแล้วก็มีคนมาดูโปรดักต์ก็เห็นว่ามันสวยคั่วทำจากพลาสติกเป็นเทคโนโลยีของเมกาแมนชุบโครเมียมเพื่อเป็นตัวนำไฟฟ้าจุดเด่นของมันก็คือเวลาเราไปใช้ในแถบชายทะเลหรือในบ้านเราเนี่ยสนิมไม่มีจึงไม่เกิดนะดูตูดตรงนี้นี่คือทำไมที่ไม่มีสารตะกั่วเพราะพวกเมกาแมนเนี่ยไม่ได้ใช้จุดย้ำนะไม่ได้ใช้สารตะกั่วใช้ย้ำเข้าไปนะถามว่ารักษาสิ่งแวดล้อมไหมใช่นะไม่มีผิดนะครับแถมยังวัสดุที่ใช้ตั้งแต่ตัวโปรดักต์ยันถึงแพคเกจจิ้งใช้วัสดุที่จากรีไซเคิลนะครับใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับโรงงานมีส่วนที่เขามันรีไซเคิลแก้วพวกอะไรเนี่ยเพราะในตลาดยุโรปเนี่ยเขาจะมีกฎหมายว่าคุณต้องเอาของกลับไปด้วยเวลามันเสียแล้วนะเราก็เอากลับมาแล้วเราก็มารีไซเคิลพวกกระจกพวกแก้วพวกอะไรต่างๆเนี่ยเรามีที่โรงงานเรามีส่วนตรงนี้นะยังมีจุดเด่นอีกหลายจุดนะส่วนใหญ่แล้วเมกาแมนจะเน้นเรื่องดีไซน์ในตลาดเขาบอกว่าถ้าจะหาหลอดแปลกๆเนี่ยมาหาเมกาแมนจริงๆไม่ได้แปลกหรอกครับเพียงแต่เราเน้นดีไซน์ให้ความแตกต่างแล้วก็จะมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งมันเป็นหลอดเทพในความหมายของเขาก็คือมันแพงนะฮะมันแพงในร้านค้าเนี่ยช่วงเมกาแมนวางแผนตลาดครั้งแรกเนี่ยยอมรับว่าผิดพลาดอันนี้ของผมเราคิดว่าร้านเทรดหรือพวกที่โพสต์โพเนี่ยเราสามารถจะไปกระจายได้แต่ปรากฏว่าในเชฟที่เหมือนกับคนอื่นเขานะครับสองเป็นยูแท่งๆแบบนี้คนอื่นแล้วก็มีนะฮะแล้วเป็นแบรนด์แข็งๆด้วยคนไทยรอยัลตี้สูงมากในเรื่องของแบรนด์นะฮะเขาก็ถามว่าดีกว่าคนอื่นยังไงผมประหยัดไฟกว่าหลอดไส้ 80% เหมือนกันอายุการใช้งานของเขา 6,000 ชั่วโมงผม10,000แล้วจะวัดยังไงเนี่ยแบรนด์ไม่เป็นที่รู้จักมาใช้แล้วมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นรูปลักษณ์สวยโอเคดูภายนอกสวยมากผู้เขียวอีกต่างหากแต่ยังไม่เชื่อนะราคาแพงกว่าคนอื่นครับราคาแพงกว่าเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3ทำไมถึงแพงกว่าเนี่ยแพงกว่าเนี่ยคุณภาพวัสดุที่ใช้นะผมการันตีทุกหลอดผมสมัยก่อนถ้าหลอดเสียนะฮะเอาบินไปเลยไม่ต้องมานั่งสืบว่าต่อไฟตรงหรือเปล่าใช้ไฟไม่ต้องเปลี่ยนเลยซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเรื่องโปรดักต์มันพรีเซนต์ตัวมันเองอยู่แล้วนะผมเคลมน้อยมากนะแทบจะไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปเคลมน้อยมากแล้วคนที่เคยใช้ไปเนี่ยกลับมาใช้อีกผมบอกว่าผมออกงานอาร์คิเทคเนี่ยอีกคนก็มาซื้อในงานก็ให้ราคาพิเศษไปพออีกปีนึงกลับมาปุ๊บก็มาหาผมใหม่ว่าโอ้โหเดินหาแทบตายไม่หาเมกาแมนไม่มีแต่ใช้แล้วโอเคนะบางคน3 เดือน 6 เดือนเรียกยี่ห้อนะไปแล้วเมกาแมนติดเลยยังไม่ดับเลยบางคน2 ปี 3 ปีแล้วนะบ้านเจ้านายใช้เองเนี่ยติดมา3 ปีแล้วเป็นหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์เนี่ยเวลาเขามาซื้ออีกทีเนี่ยเขาไม่ซื้อเพียงแค่หลอดเดียวแล้วเขาขอยกเป็นลังเลยยกแพ็คขายกันขนาดนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่มีโฆษณาประชาสัมพันธ์เนื่องจากโอเคนะเงินทุนอาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าเขาต้องดูแล90 ประเทศทั่วโลกนะดังนั้นไม่ก็เป็นประเทศไทยบริหารโดยคนไทยนะคนไทยถึง 50% ลงบริษัทถึง 49% นะอำนาจการบริหารเขาก็ให้คนไทยบริหารไปเพราะเขาไม่รู้จักตลาดคนไทยพอในช่วงแรกๆที่เขามาเนี่ยเขามาทำตลาดเอเชียไม่เท่าไหร่เองมีอยู่ประมาณประเทศไทยสิงคโปร์เวียดนาม3 ประเทศที่เขาลงทุนจอยเวนเจอร์ด้วยและใน3 ประเทศเนี่ยขาดทุนนะนี่สินค้าไทยปัจจุบันก็ยังใช้กันได้หมดแต่เขาถือเป็นบริษัทใหญ่เป็นซีเรียสเขารู้ว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วโตยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเคยมีคนบอกว่าที่เขาไม่ซื้อเมกาแมนเพราะว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยอาจจะเจ๊งไปแล้วผมจะไปหาผู้ดักที่ไหนบอกไม่เป็นไร
ปัจจุบันเกือบ10 ปีแล้วพี่ก็แม่ก็ยังบริจาคตัวนี้ได้แล้วตอนนี้กำลังเป็นที่รู้จักแล้วมีโปรดักต์เมกะแมนมีโปรดักต์ใหม่ๆออกมาทุกๆปี20-30 รุ่นไม่ต้องห่วงดีไซน์ใหม่ๆพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเก่าใหญ่ๆก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นแบรนด์ที่บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนปีนั้นคงสงสัยไหมครับครับผมเชิญครับครับผมก็อยากจะมีข้อมูลที่ให้กับเจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าได้ครับมีข้อมูลมีครับผมมีแบบมาแล้วส่งให้ทางบริษัทได้ช่วยพิจารณาแล้วก็ประเมินเพื่อให้เจ้าของบ้านเจ้าของอาคารได้มีครับอันนี้เป็นบริการง่ายๆเลยเพราะเมกะแมนสมัยก่อนเนี่ยเมกะแมนเนี่ยไปเปิดโชว์รูมที่ทองหล่อพอทองหล่อได้3 ปีทนค่าเช่าไม่ไหวต้องกลับมาตอนนั้นไปสร้างชื่อซึ่งก็ได้โอเคนะมาก็มีนะฮะคนจะปลูกบ้านอยู่ในทองหล่อเนี่ยโยนแบบมาให้เลยจัดการได้หน่อยเมกะแมนก็บริการให้ไปนะฮะเรามีไม่ต้องห่วงครับประเทศไทยเนี่ยถึงถ้าเกิดศักยภาพไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเรามีทีมงานจากต่างประเทศครับในเอเชียในทั่วไปหมดโปรดักต์ผมเนี่ยสั่งบางโปรดักต์เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ตลาดเราก็ยังไม่สต็อกผมสามารถสั่งที่ฮ่องกงสามารถสั่งที่สิงคโปร์สามารถสั่งเวียดนามสามารถสั่งฟิลิปปินส์สามารถสั่งอินโดนีเซียได้หมดนะโดยเฉพาะฮ่องกงเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นแวร์เฮาส์แต่ยังไม่เชิงเป็นแวร์เฮาส์เต็มตัวนะฮะแต่เขาจะสั่งเยอะๆเลยเราไปสต็อกให้สำหรับได้เปิดสั่งแต่โอเคแหละราคามันอาจจะไม่ใช่ราคาโรงงานเพราะเขาก็ต้องบริหารเหมือนกันส่วนใหญ่จะมาผมก็ใช้บริการถ้าใช้เร็วๆสัปดาห์นึงเนี้ยก็สั่งบินมาเลยนะซึ่งปัจจุบันเราใช้ลักษณะแบบนี้เรามีได้ผลเยอะแล้วเรามีทีมงานที่สามารถเข้ามาช่วยได้ตลอดนะผมมีทีมเอนจิเนียร์จากโรงงานถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเชิญเข้ามาได้เลยเขายินดีเข้ามาช่วยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลประเทศไทยเนี่ยจะเข้ามาทุกเดือนอยู่แล้วนะเพื่อจะให้คำปรึกษาเพื่อจะเก็บปัญหาอะไรต่างๆนะไอ้เรื่องตรงนี้เรื่องการบริการผมบอกเซลล์ผมเสมอว่าคุณไม่ต้องเสียใจคุณเข้าไปแล้วเขาไม่ซื้อคุณเนี่ยคุณไม่ต้องไปเสียใจอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้สิ่งหนึ่งก็คือคุณเอาโปรดักต์เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นโปรดักต์หลอดไฟที่ดีที่สุดในโลกเรานี้ผมกล้าพูดได้นะเป็นโปรดักต์ที่เน้นคุณค่าเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นคุณน่าจะภูมิใจได้ซ้ำไปว่าคุณได้นำสิ่งดีๆมาให้เขาคุณไม่ได้มาหลอกเขาคุณไม่ได้มาหลอกขายเขานะหลอดของการันตีทุกหลอดนะครับคุณไม่ต้องเสียใจนะครับซึ่งวันนี้มันได้พิสูจน์ตัวเองพอสมควรแล้วนะฮะในส่วนของตลาดผมบ้างจะบอกเซลล์ว่าจงเป็นเซลล์อย่าเป็นเซลล์ขายหลอดอย่างเดียวต้องเป็นเซลล์โซลูชันคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาเพราะหลอดของคุณเนี่ยเป็นหลอดที่เข้าไปแก้ปัญหาให้เขาได้ทุกจุดแต่คุณต้องรู้ก่อนว่าปัญหาเขาคืออะไรสิ่งนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับมีแน่นอนไม่ต้องห่วงครับการให้คำปรึกษาผมที่มีเซลล์เข้าไปขอนำบัตรของไว้นะฮะก็ติดต่อบริษัทแล้วเดี๋ยวจะมีเซลล์เข้าไปมีพนักงานเข้าไปให้ความบริการนะครับเมกะแมนอยู่ได้เพราะส่วนโปรดักต์แล้วก็การบริการนะฮะการบริการเลยนะครับมีใครยังสงสัยถามไหมครับเคยไปให้ความรู้ในหน่วยงานการศึกษายังเลยยอมรับว่าเมกะแมนยังบอกตรงว่างานนี้เป็นงานแรกได้ซ้ำไปจริงเป็นงาน